ระวังระวังโอ้โหเบอร์นั้นเลยขอเร็วหน่อยครับขอเร็วหน่อยครับคุณย่าคุณย่าบอกเหนื่อยเห็นหน้าย่างจ้ายุเป็นลม ไม่ยุจะไปเล่นเอง ยุเล่นเอง